สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับแนนในรายการ Food Travel พารวยทำง่ายขายดีไม่มีเอาวันนี้แนนก็จะทำเมนูยากิโซบะห่อไข่มาฝากกันค่ะสำหรับเมนูนี้นะคะถ้าหากใครอยากทำขายก็เป็นเมนูที่ง่ายแล้วเราก็เพิ่มความพิเศษแถมเพิ่มราคาด้วยโดยการห่อไข่ค่ะถ้าใครสนใจเดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบแล้วก็ขั้นตอนในการทำกันเลยค่ะเรามาดูวัตถุดิบในการทำยากิโซบะห่อไข่กันนะคะเริ่มด้วยนี่เลยค่ะเส้นยากิโซบะหมู3ชั้นสไลด์กะหล่ำปีแครอทข้าวโพดอ่อนต้นหอมสาหร่ายน้ำมันหอยซีอิ๊วขาวซอสปรุงรสน้ำมันงาน้ำตาลทรายพริกไทยไข่ไก่ค่ะนมข้นจืดอันนี้เอาไว้ทำตัวห่อไข่นะคะเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนในการทำกันเลยค่ะเรามาเริ่มเมนูยากิโซบะห่อไข่นะคะอันนี้เนี่ยจะทำตัวไข่เตรียมไว้ก่อนนะคะก็จะมีไข่ไก่ค่ะตอกเอาไว้ไข่สดก็จะเปลือกเหนียวๆหน่อยไข่แดงก็จะกลมสวยนะคะแล้วก็นมข้นจืดค่ะช่วยให้ไข่ที่เราห่อมันไม่แบบแห้งเกินไปจะได้มีความนุ่มด้วยค่ะตีให้เข้ากันแค่นี้ถ้าหากตอนเราขายเราก็สามารถแบบผสมไข่ไว้ทีละเยอะๆก็ได้นะคะอันนี้แนนทำให้ดูแค่1ที่ก่อนไม่ต้องถึงกับฟูเป็นฟองค่ะแค่แบบเข้ากันก็พอแค่นี้เองเดี๋ยวมาดูขั้นตอนต่อไปค่ะเมื่อกี้เราก็ทำตีตัวไข่ที่เอาไว้ห่อไปก่อนแล้วนะคะทีนี้เรามาผัดเส้นกันก่อนค่ะไข่เดี๋ยวค่อยทำนะคะใส่หมูค่ะอันนี้แนนเลือกมาเป็นหมู3ชั้นนะคะประมาณนึงใส่ให้หมดไปเลยแต่ตอนขายจะใส่น้อยกว่านี้หน่อยก็ได้นะคะก็ต้องดูว่าราคาที่ขายเราเซตไว้ที่เท่าไหร่ผัดหมูให้สุกค่ะถ้าอยากให้หอมนะคะเพิ่มกระเทียมไปหน่อยก็ได้ค่ะอันนี้แล้วแต่ได้เลยถ้าหากใครไม่อยากใช้เป็นหมู3ชั้นอย่างเงี้ยจะใช้เป็นหมูสไลด์หรือว่าจะเป็นเบคอนก็ได้นะคะตามสะดวกเลยค่ะนี่มันก็เห็นเป็นชิ้นๆดีได้ทีนะคะเราก็เติมแครอทลงไปค่ะผัดสักครู่หนึ่งใส่ข้าวโพดอ่อนค่ะกะหล่ำปีหั่นให้เป็นชิ้นไว้นะคะแล้วเดี๋ยวเราจะใส่เส้นกันเลยใส่เส้นลงไปเลยค่ะอันนี้จะหาซื้อได้ตามซุปเปอร์มาร์เก็ตหรือว่าตามตลาดก็มีนะคะถ้าอาจจะลดต้นทุนหน่อยก็ตามตลาดก็ได้ค่ะแล้วเดี๋ยวเราจะปรุงรสกันเลยค่ะด้วยน้ำมันหอยค่ะซีอิ๊วขาวซอสปรุงรสน้ำตาลทรายเข้ากันจะเติมพริกไทยลงไปหน่อยนะคะน้ำมันงาเดี๋ยวไว้สุดท้ายเลยค่ะโอเคมาเริ่มได้ที่แล้วนะคะ
เส้นมันเข้ากับตัวซอสหมดแล้วเห็นไหมว่าสีมันจะเปลี่ยนไปเป็นสีเข้มขึ้นน้ำมันงาค่ะต้นหอมเพิ่มสีแค่นี้ปิดเตาได้เลยค่ะแล้วเดี๋ยวเราไปจัดเสิร์ฟแล้วค่อยมาทำตัวไข่ที่เอาไว้ห่อกันค่ะเมื่อกี้เราก็ผัดตัวยากิโซบะไว้แล้วนะคะทีนี้เราจะมาทำไข่ที่ห่อกันนะคะอันนี้แนนตั้งกระทะก่อนค่ะแต่ไม่ต้องร้อนมากนะคะแล้วก็น้ำมันเนี่ยเอากระดาษทิชชู่ทาๆก็พอเพราะว่าถ้าใส่น้ำมันเยอะเดี๋ยวมันจะแบบปุบๆเป็นฟองอากาศไม่สวยทีนี้เราก็นำไข่มาเทลงค่ะค่อยๆให้มันสุกเรื่อยๆแนะนำให้ใช้เป็นเทฟลอนนะคะใช้ไฟอ่อนๆก็พอแล้วกิ้งให้มันใหญ่ขึ้นนิดนึงจริงๆแค่นี้ก็พอค่ะนี่ที่เหลือก็เทกลับลงไปหน่อยเปิดไฟเบาๆไว้เลยนะจะทอดให้สุกนี่ถ้าเริ่มร่อนแล้วก็เดี๋ยวเราจะใส่ตัวยากิโซบะลงไปนะคะแค่พอประมาณพอนะคะอันนี้ตอนขายจะผัดทิ้งไว้หรือว่าแบบเอาไว้ทำสัก 2-3 จานก็ได้นะคะไม่เสียเวลาใส่ผักใส่หมูไว้ด้วยสำหรับราคาที่จะขายนะคะนี่อยู่ที่สัก69-79ก็ได้ค่ะเพราะว่ามันมีไข่เพิ่มมาหรือว่าถ้าแบบตามร้านก็สัก89-99ก็ได้ค่ะประมาณนี้นะคะแล้วก็ห่ออันนี้แนนห่อ2 ด้านดีกว่าหรือว่าจะห่อเป็นแบบรูปพระจันทร์เมื่อกี้ก็ได้นะคะแค่นี้แล้วเดี๋ยวเราไปคว่ำเสิร์ฟใส่จานกันค่ะนี่ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเมนูยากิโซบะห่อไข่นะคะที่เราจะเอาไปขายได้อันนี้กระทะของแนนมันค่อนข้างเล็กนิดนึงเห็นไหมขนาดมันก็จะเล็กขายสัก59 บาท49 บาทก็ได้ค่ะแต่ถ้าหากใครทำแบบได้ใหญ่กว่านี้ก็เพิ่มราคาหน่อยก็ได้นะคะทีนี้เราก็มาตกแต่งเพิ่มค่ะโรยพริกไทยค่ะสาหร่ายใช้แบบป่นละเอียดกว่านี้หน่อยก็ได้นะคะต้นหอมค่ะนี่เสร็จเรียบร้อยแล้วหน้าตาจะดูน่าทานแบบนี้เดี๋ยวแน่ลองหั่นตรงกลางให้ดูนะคะอย่างที่บอกก็คือราคาขายเนี่ยต้องดูว่าเราขายที่ไหนพอร์ชั่นขนาดไหนถ้าหากเรามีร้านอาหารเราก็ขายแบบอัพราคาได้แต่ถ้าแบบตามตลาดนัดอย่างเงี้ยก็ต้องดูด้วยค่ะขนาดพอสมควรไหมนี่ด้านในก็จะเป็นแบบนี้นะคะนี่ถ้าหากใครอยากลองทำขายเมนูนี้นะคะก็สามารถเข้าไปดูได้นะคะที่ foodtravel.tv จะมีเมนูพารวยอื่นๆอีกมากมายเลยค่ะสำหรับวันนี้แนนไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ